Tengo ahí la me puedo. ครับก็ติดกาวสองหน้านะครับถ้าไม่ต้องการยึดแบบถาวรนะครับถ้าต้องการยึดถาวรก็ซิลิโคนเลยครับกาวซิลิโคนยิงเอาเลยนะครับก็สังเกตขอบกระจกนะครับนะมันเริ่มก่อนแล้วนะครับนะก่อนแล้วนะครับอันดับแรกเนี่ยทำความสะอาดขอบกระจกก่อนนะครับคราวนี้เราก็มาเริ่มติดกันเลยนะครับเรามาแปลงกระจกเก่าให้กลายเป็นกระจกใหม่กัน
อย่าเพิ่งกดแรงๆนะครับเพราะว่าเราจัดระยะก่อนจัดระดับก่อนนะครับเดี๋ยวมันเอียงมันอะไรเรียบร้อยแล้วครับเท่านี้ก็ได้กระจกใหม่แล้วนี่ก็สามารถเนรมิตกระจกเก่านะครับกระจกที่จะทิ้งก็เสียได้นะครับเนื้อกระจกมันยังดีอยู่นะฮะก็แปรงขอบแปรงอะไรสักนิดนึงให้เป็นกระจกใหม่นะหรือใครจะแปรงติดพวกนี้ก็ได้นะครับอาจจะติดเป็นลูกไม้ระบายหรือว่าเป็นช่อดอกไม้อะไรเงี้ยนะตามมุมตามอะไรนะครับแต่งอีกนิดนึงก็ดูสวยงามได้เลยครับทำง่ายๆครับใช้เครื่องมือแค่ไม่กี่ชิ้นเองนะครับสามารถทำได้นะครับขอบคุณครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด Subscribe ช่องนี้ด้วยครับขอบคุณครับ